60 ปีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ 60 ปีแห่งการสร้างสรรค์ประดิษฐกรรมสู่นวัตกรรมในวันที่ 15-18 มีนาคมนี้นะคะ ขอเชิญผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมนิทรรศการเทคโนนิทัศน์น้อมเกล้า60 ปีแห่งการสร้างสรรค์ประดิษฐกรรมสู่นวัตกรรมค่ะครับและภายในงานนะครับก็จะมีการจัดแสดงนวัตกรรมและผลงานวิชาการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่างๆมากมายนะครับนอกจากนี้ยังมีงาน Open House ค่ะและขอเชิญชวนทุกท่านชมนิทรรศการและงาน Open House กันเยอะๆนะคะ